สวัสดีครัสวับสดีสวัสดีครับจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel แฟนบอเย้เฮเย้มาแล้วจ้ากับพาร์ทรีแคปอืมเนาะใน EP ที่5ของ I Love a Lot of You รักมากเธอนะจ๊ะใช่ละวันนี้เลิศอีกมาแล้วชอบแพทย์หญิงเชิญค่ะแพทย์คือหญิงเชิญค่ะเลยเหรอเลยเหรอเริ่มเลยเหรอเริ่มค่ะคือจะบอกว่าวันนี้พอเราเห็นตัวม่านหมอกออกมาอินเทอร์รัปไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์รัปทั้งปลายฝนเออทั้งสตอร์มเนี่ย สตอมแล้วเขามาในจังหวะที่ตัวละครกำลังอยู่ในภาวะอินซีเคียวอืมหรือกำลังจะอืมเสี่ยงอ่ะอืมม่านหมอกจะเป็นตัวละครที่ออกมาเพื่อกันปกป้องออกจากทุกคนปกป้องออกจากความเสี่ยงปกป้องออกจากอันตรายอ่ะอืมอ๋อมันว่าดึงให้ตัวของสายลุงออกมาจากเหตุการณ์ถูกต้องนั้นถูกต้องคืออ่ะเอางี้นะถ้าเป็นคนเราทั่วๆไปอ่ะอารมณ์ที่ทำให้คนเราอ่ะออกจากอันตรายคืออารมณ์เศร้าถูกปะคือเหมือนกับเวลาเราเสียใจมากๆอ่ะเราจะช้าลง ๆอืมเราจะไม่ค่อยไปทำอะไรให้มันเสียยกเว้นเหม่อนะยกเว้นเหม่อลอยนะแต่ว่าพอคนเราเศร้าอ่ะมันจะช้าลงเห็นปะอันนี้คือประโยชน์ของอารมณ์เศร้าอืมเออเพราะฉะนั้นอ่ะแต่พอเขาป่วยอ่ะเขาไม่ได้ใช้อารมณ์เศร้าอ่ะเพื่อมาดึงความผูกพันพลันแล่นตรงนี้อ่าฮะมันก่อกำเนิดบุคลิกภาพที่เป็นม่านหมอกขึ้นมาเพื่อ protect อ่าตัวละครตัวตัวตน identity อื่นๆจากการกระทำเรื่องที่มันเสี่ยงที่มันเสี่ยงอืมอืมเข้าใจนึกออกไหมแสดงว่าเหมือนแบบตัวม่านหมอกกับเป็นตัวเหมือนตัวฟรีที่คอยตัวไฟไม่ใช่ล์อ่ะตัวฟรีดิต้องบอกว่าเป็นผ้าเบรก อ่ะคือของรถยนต์ในแต่ละอันเราเคยได้ยินเรื่องราวง่ายๆใช่ไหมว่ามนุษย์เราอ่ะเวลาเจอปัญหามันจะ fly or fight อ่ะไม่หนีก็สู้ซึ่งอืมตัวปั้นหมอกอ่ะจะเป็นตัวหนีเห็นปะอ่าเออจะเป็นหนึ่งในแบบกลไกในการหนีอ่ะแสดงว่าตัวสู้ก็อาจจะเป็นสตอร์มอะไรอย่างนี้เหรออาจจะเป็นสตอมอาจจะเป็นป้าว่าสตอมกับปลายฝนนะเป็นตัวสู้นะอืมอืม เข้าใจได้เออพอเนี่ยพอเราเห็นการอินเทอร์รัปของบุคลิกแบบเนี้ยแสดงว่ามันมีจุดแอคทีเวตเว้ยเห็นป่ะพอมันมีอะไรบางพอมีจุดแอคทีเวตปุ๊บอะมันจะมีการสวิตช์บุคลิกเกิดขึ้นอะอืแต่ว่าเหมือนมกับว่าตัวของสายลุงอะเขาป่วยเป็นโรคนี้มานานจนเขาสามารถที่จะตกลงกันเองในโลกภายในของเขาอะว่าเราจะอืมผลักมันออกไม่แต่ว่าสวิตช์แต่ว่าเมื่อมันถึงจุดหนึ่งอะ ด้วย drive อะไรบางอย่างมันจะถูกบังคับให้ม่านหมอต้องออกมาอืมเขาถึงเป็นคนเดียวที่ทะเลาะกับม่านหมอกหมายถึงว่าม่านหมอก็น่าจะนะม่านหมอกอาจจะทะเลาะกับทุกคนก็ได้เพราะว่าม่านหมอกอาจจะชอบอินเทอร์รัปคนอื่นปะไม่รู้ไงหรือว่าม่านหมอกเป็นเพราะไม่คนที่แบบไม่เพราะว่าเอาเขาเป็นจากคนปิดอีพีก่อนๆอ่ะอ่าเขาบอกว่าใน5 บุคลิกที่อยู่ในโลกของเขาอ่าอ่ะจะมีสายลุงกับม่านหมอกอ่ะที่ไม่ตีกันถูกกันตีกันอืมใช่เพราะว่าเข้าใจว่าก็สายลุงคบกับพี่พัดถูกไหมล่ะ ใช่หมอกน่าจะออกนับการออกมาของม่านหมอกคือความเบรกสีเขียวอ่ะสีเขียวปิดกั้นไม่รับทุกความเสี่ยงอะไรเงี้ยไม่ไว้พิใจอะไรพัฒน์ก็คือทั้งนั้นหนึ่งในความเสี่ยงอืมคือไม่ไว้ใจอะไรเลยอ่ะความเป็นม่านหมอกอ่ะมันเราวันเนี้ยก็เลยทำให้วันนี้มันชัดนะวันนี้มันชัดมันเลยทำให้นะจากสายลุงกับม่านหมอกตีกันไงเออเพราะว่าวันนี้โคตรถ้าชัดเลยจังหวะที่ไปที่โรงแรมอ่ะใช่เราเซอร์ไพรส์เลยแบบที่มันแค่แล้วปึ๊บขึ้นมาเลยอ่ะแบบโหแสดงว่าถ้าอย่างอืที่ทุกมคนพูดกัน เป็นไปได้ไหมว่าความอินซิเคียวของสายลุงอะมันจะเกี่ยวกับเรื่องความรักที่เขาอาจจะไปเห็นพ่อกับแม่แล้วมันทำให้เวลาที่เขาเผชิญด้วยตัวเองอ่ะม่านหมอกจะคอยมากันมากั้นตลอดเวลาคือเรามองว่าส่วนตัวนะอันนี้ที่คิดนะถ้าตัวสตอมพูดมาบอกว่าปมในใจเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาอะหายจากการเป็นโรคหลายบุคลิกได้เข้าใจอืมว่าปมหนักๆคือปมของเรื่องแม่แล้วก็พอสายรุ้งเสียใจเรื่องแม่มากๆอะ
ในความเสียใจนั้นน่ะหนึ่งในความเสียใจมันคือการสูญเสียการสูญเสียอืมันมคือความอินซีเคียวในตัวเด็กเนาะที่แบบวันนี้ฉันยังมีแม่อยู่เลยอ่ะแต่พรุ่งนี้ฉันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นอ่ะเขาก็จะมีความกลัวการสูญเสียหรือความรู้สึกความไม่มั่นคงไม่มั่นใจอะไรบางอย่างอ่ะมันเลยกำเนิดให้เกิดตัวของม่านหมอกขึ้นมา อืมอืมคือความอินซีเคียวของเด็กอ่ะเพราะฉะนั้นพอสร้างละครม่านหมอกขึ้นมาม่านหมอกก็เลยเป็นตัวละครที่ไม่เอาตัวเองไปในที่เสี่ยงๆเพราะว่าไม่ชอบความที่แบบฉันไม่รู้ว่าฉันจะต้องเจออะไรหรือเสียอะไรไปอีกอ่ะอืม อืมเออคือหนึ่งในเหตุผลที่ม่านหมอกไม่เปิดใจอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากรักเพราะไม่อยากจะสูญเสียอีกแล้วอ่ะเพอรับไม่ได้กับการสูญเสียแม่ไปไงอืมเป็นไปได้อืมเพราะว่าการที่มีใครคนหนึ่งเข้ามาคือความอิน e ิเคียวแบบหนึ่งใช่เมื่อกี้เหมือนฉันคิดอะไรออกอย่างหนึ่งแต่ลืมละเอาเหมือนเป็นเรื่องสำคัญด้วยไม่แต่เอาจะบอกว่าอันเนี้ยคือเขาทำรีเสิร์ชมาดีนะเพราะว่าถ้าใครเคยดูสารคดีของผู้หญิงคนหนึ่งอะที่เขาเป็นโรคหลายบุคลิกอะเขาบอกว่าเขามีภาวะนี้จริงๆก็คือบางครั้งอะเขาต้องพยายามสะกดไม่ให้คนอีกคนหนึ่งในตัวแบบอีกบุคลิกหนึ่งที่ชื่ออะไรไม่รู้ออกมาเพราะว่าบุคลิกนั้นเป็นบุคลิกที่แบบจะมีความแบบว่าเฟลิร์ตติ้งแล้วก็ไปแบบว่าไปเที่ยวผู้ชายเยอะอะไรอย่างเงี้ย อืมเออซึ่งแบบชอบไปสัมมาเลเทเมาไปเที่ยวผู้ชายซึ่งเขาอะเวลาตัวเนี้ยมันจะออกมาเขาต้องกดไว้แล้วก็มีการอืมทะเลาะกันอะไรเงี้ยซึ่งแบบอ๋อเหรออันเนี้ยเป็นเรื่องจริงใช่เขาอันนี้คือจากแต่ที่ป้าเคยรู้ที่เขาเล่าให้ฟังนะอืมซึ่งมันเกิดขึ้นได้ไงแต่ว่ามีการทะเลาะกันในโลกภายในของตัวเองอะแสดงว่าเขาอาจจะคุยกันได้จริงๆอยู่ในหัวของเขามันเกิดขึ้นได้หมดอยู่แล้วเหมือนก็เหมือนกับที่เห็นเงาสะท้อนในตรงลิฟต์ทีนึงอะไรใช่ทีนึงแล้วก็ใช่เหมือนคุยทะเลาะกับตัวเอง อืม คือมันทะเลาะอืได้อยู่แล้วแหละมเพราะถ้าไม่งั้นนานมันคงตกลงกันไม่ได้หรอกว่าจะออกมาวันไหนอ่ะเพราะว่าหนึ่งในโรคทางจิตเวชที่สำคัญเนาะเวลามีการหูแว่วหรือการได้ยินอย่างเงี้ยถ้าเราจะวินิจฉัยเป็นโรคจิตเวชอะเราจะถามว่าเขาได้ยินเสียงอะไรซึ่งได้เป็นเสียงพูดอะมันจะถูกวินิจฉัยง่ายว่าเป็นโรคจิตเวชเพราะว่าถ้าเป็นเสียงเหมือนกับเสียงปั้งเสียงระเบิดอย่างเงี้ยเราต้องไปดูออร์แกนิกก่อนว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเกี่ยวกับโรคแบบระบบประสาทไหมอ่าเรื่องของหูหรือเปล่าแต่ถ้าเป็นเสียงอืมพูดอะอันเนี้ยค่อนข้างชัดว่าเป็นโรคทางจิตเวชอืมอืม เข้าใจได้ประมาณนั้นหูแว่วบ่อยๆไม่จิตเวชใช่ไหมถูแววไปดูออร์แกนิกเพราะว่าเออถ้าเป็นจิตเวชอะส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเสียงคนพูดกับเราอะแล้วหาตัวตนไม่ได้อะอันนี้จะเริ่มจะเป็นจิตเวชแล้วแต่ว่าอืมแต่คือเราจะสังเกตตรงที่แบบชอบความบุคลิกของการสร้างละครนี้เนาะคือเราจะวิเคราะห์ใครที่เป็นเราจะวินิจฉัยเป็น DID ได้อะหนึ่งเราจะต้องแบบแยกออกก่อนว่าตัวละครตัวเนี้ยไม่เคยประสบอุบัติเหตุร้ายแรงจนกระทบกระเทือนต่อสมอง เพราะว่าอืมถ้าสมองกระทบกระเทือนอันนี้เป็นโรคทางสมองนะนึกออกปะอืมมันเป็นออร์แกอืมอืมนิกแล้วมันเป็นทางกายแล้วหรือว่าติดสารเสพติดอันเนี้ยก็จะเป็นทางอ่าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละแต่เนี้ยอืคือมแบ็กกราวด์ละครอ่ะไม่เคยผ่านสองสิ่งนี้มาอืมเอออันเนี้ยค่อนข้างละเอียดในการสร้างเลิศนะแล้วพอถ้างั้นไม่คือพอเราเห็นว่าตัวสตอมไม่ใช่ตัวของม่านหมอกออกมาแล้วเราดูโทนอ่ะเห็นป่ะว่าเนี้ยเขาร้อยเรียงเรื่องราวด้วยโทนของแดงน้ำเงิน อืมซึ่งมันน้ำเงินคือคู่ชกขเป็นส่วนใหญ่องมวย มันก็จะมีความการเล่าโดยไกลๆว่าม่านหมอกนี่แหละคือคู่ชกที่แบบของบุคลิกอื่นอ่ะอืมแล้วก็เขาใช้ความเป็นคู่ชกตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นพัดกับอ่าน้องลูกซันเนาะมันก็แบบเชื่อมกันด้วยสีแดงน้ำเงินตลอดเวลาอืมดีอ่ะเหมือนกับเขาวางแผนอืมาดีมากมเลยอ่ะในการที่เขารีจะเสิร์ชมาดีอย่างอืที่บอกมอ่ะมาถึงในเนื้อเรื่องบ้างวันนี้อ่าวันนี้จะมีประเด็นที่เป็นการพูดถึงอยู่ในเรื่องนี้บ้างอยู่อืมเหมือนกันก็คือมันหนึ่งคือเซ็ก w ์ r เกอร์อ่าฮะอืมอันนี้ก็น่าสนใจน่าสนใจอืม เพราะว่ามันก็เป็นประเด็นที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนี้เนาะว่ามันตัดสินยากสำหรับเมืองพุทธเมืองไทยเมืองพุทธนี้เหมือนกันอยู่ที่ใครจะถือไม้บรรทัดอันไหน อืมจซึ่งริงมันก็จริงๆเหมือนที่จริงเขาพูดจริงๆถ้าเรามองในมุมเรื่องของ
ศีลธรรมเซ็ก w ์ r เกอร์ก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่กระตุ้นให้คนทำผิดศีลข้อสามหรือเปล่านึกออกปะเราก็ตอบไม่ได้อืถูกปะคือมคืออย่างน้อยก็เป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นอ่ะจริงปะอืมมันก็เออจริงมันก็ทำให้แบบอ่าคนที่มาใช้บริการมีโอกาสที่จะนอกกายนอกใจคู่ครองตัวเองได้ถ้ามองในมุมนี้แต่ถ้ามองแต่ในอีกมุมคือมันก็เป็นร่างกายของเขาและสิทธิในการประกอบอาชีพของเขาแต่มันถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะสมมุติถ้าไม่มีเซ็กเวิร์กเกอร์ก็ไม่ก็ได้หมายความไม่ทำอยู่ดีว่าจะไม่จะไม่ทได้นอกใจำถูกป่ะใช่ถูกก็จริง ก็เนี่ย เขาเรียกว่าปากว่าตาขยิบ ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่อืมคือประเด็นเนี้ยมันอถูกเรยากให้สมาสักพักมันแล้วเออมันเพียงแต่มันว่าไม่มีใครผลักดันจริงคือมันไม่ถูกหยิบขึ้นมาถกกันเป็นๆไอ้เรื่องเป็นราวใช่มองให้เห็นแบบทั้งมุมดีและมุมเสียคือเราไม่ได้บอกว่าอาชีพเซ็ก w ์ r เกอร์มีแต่ข้อเสียหรืออาชีพเซ็ก w ์ r เกอร์มีแต่ข้อดีคือการนำขึ้นมาถูกกฎหมายอย่างน้อยเขาก็ได้เป็นแรงงานในกฎหมายมันอืก็จะได้รับมีกฎหมายในสวัสดิการมา การที่ถูกต้องมาดูแลเขาไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ไปทำลายร่างกายเขาไปบังคับเขู่เข็นอออะไรก็แล้วแต่โดยที่เขาไม่ยินยอมเขาก็จะมีสิทธิ์มากขึ้นในการที่จะแบบได้ปกป้องตัวเองมากขึ้นอ่ะอืมแต่เหมือนแบบเนื่องจากรับงานสิ่งที่มันเป็นปัจจุอืมบันมันเป็นบุคคลที่ถูกกดลงไว้เพราะฉะนั้นใช่มันก็จะทำให้เหมือนกับเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น second class อ่ะพอเขาที่ที่ที่ถูกเนาะย่ำยีพอเขาถือว่าอาชีพนี้ไม่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นเขาจะถูกกระทำอะไรมันก็ได้ก็อาจจะไม่ได้ถูกรับฟังเท่าไหร่อืมทั้งที่การทำร้ายร่างกายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันคือมันการผิดกผิดหมดอ่ะฎหมายอาญาอยู่ถูกต้องแล้วไม่ว่าอืมเขาจะเป็นใครก็ตามอ่ะถูก อืมคือเรามองง่ายๆอ่ะเอาไม่ต้องเซ็กเวิร์กเกอร์ก็ได้นะคำถามคือเด็กเอ็นอืมต่างกับเซ็กเวิร์กเกอร์ตรงไหนอืมมันก็แค่ไม่ตามที่ไม่ได้ฉันเข้าใจให้บริการนะทางเพศเด็กเอ็นมันไม่ได้ไปถึงขั้นอย่าลืนั้นไงมนะว่าเอ็นวีเห็นไหมเอ็นใก็มีดๆอีกใช่ก็เอ็นเลี่ยงบาวีคืออะไรลีอีกอ่ะมันคือเห็นไหมก็คือมีเซ็กนั่นแหละก็คือมันก็เคือใช้เลี่ยงออบาลีแต่เห็อ๋อเหรอนไหมว่าเราเก็จะเห็นข่าวออว่าเด็กเอ็นกี่เคสแล้วที่ถูกที่บังเออคับให้ใช้สารเสพยาเสพติดอืมแล้วก็ตุยไปอืก็มี มคือเพราะฉะนั้นถ้าคือเรื่องเหล่านี้ถ้ามันเป็นประเด็นสังคมจริงๆมันไม่ได้รับการผลักดันเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคือปากว่าตะขยิบประเทศนี้ไม่มีกะหรี่ใดๆอย่างนี้แหละคือเอาอย่างที่ฉันคิดนะฉันเชื่อว่าจริงๆแล้วไม่มีใครอยากที่จะทำแบบนี้หรอกเขามีสิ่งที่ต้องการที่จะเลี้ยงดูเช่นอย่างเรื่องเนี้ยมีลูกที่ต้องเลี้ยงดูทุกคคือนมีความอยากจำเป็นมันมีทุกคนอยากทางของทำงานมันเออทุกคนทุกคนอยากคือทำงานที่มันดีอ่ะคืออยู่แล้อย่างนี้วเราดีไฟอันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ส่วนตัวเลยนะส่วนตัวเจกคือเราดีไฟคนที่ทำอาชีพนี้เป็นคนไม่ดีอืมอืมเราด้วยพวกด้วยสังคด้วยมเราด้วยเนอะด้วยบเมืองพุทธริบท ของเราเอออ่าที่แต่มันถูกปลูกคำถามจฝังมาเนาะริงๆแล้วภาพจริงๆแล้วเซ็กเวอร์เกอร์ที่มีอยู่อินทั่วไปเขามีอาชีพเขามีความสุขกับการทำงานแบบนี้เขาสามารถเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวโดยวิธีการแบบนี้อืเขามสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่างจากการทำงานด้วยวิธีการแบบนี้เพราะ เราไม่มีสิทธิ์ไปตีตาเขาว่าการที่เขาทำแบบนี้เป็นคนไม่ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าใช่พอเราบอกว่าเขาเป็นคนไม่ดีอะไรคือความไม่ดีวะกตัญญูอืมไม่ดีเหรอการไม่อืมทิ้งลูกมันไม่ดีเหรออืมการหาเงินส่งเสียครอบครัวไม่ดีเหรออืมอันนี้คือคุณธรรมของคนดีทั้งนั้นเลยนะที่พูดมาซึ่งถูกเขาประกอบอาชีพนี้ในอืมการที่ใช่จะทำเรื่องราวเหล่านี้อะไรเงี้ยอืมเนี่ยแล้วเขาก็เปรียบเทียบในซีรีส์ก็เปรียบเทียบว่าเทียบกับนักข่าวที่เทคไซส์อืมมิสลีดสังคมอืม ชัดมันเห็นชัดเลยมันก็จะเป็นอีกไม้บรรทัดหนึ่งที่เออมันก็อย่างที่ซีรีส์บอกไม้บรรทัใช่ดที่พูดที่ยากอ่ะถืออยู่มันเบี้ยวเบี้ยวทางนั้นแหละมันไม่มีอะไรที่มันตรงเลยสักอันหนึ่งจะไปอะไรก็จะได้มันจะได้มีการเรียกร้อง
ในสมาคมวิชาชีพได้ในอนาคอืมตอะไรเงี้ยอืเพราะว่าอย่างมที่บอกว่าก็สร้างเม็ดเงินให้กับประเทศนะซอฟต์พาวเวอร์ก็จริงอีกหนึ่งแบบนะจ๊ะอืมก็จริงก็จริงแค่ไม่ได้ดึงขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวด้วยความว่าติดเมืองพุทธอ่าแต่ถามว่าใครจะรู้ถ้าเอาไปรวมอยู่ในในคำนวณ GDP อาจจะพุ่งขึ้นอีกก็ได้นะใช่ไม่แต่แต่แต่ถูกปะแต่คือถามว่าการที่ดึงขึ้นมาถูกกฎหมายมันมีเรื่องราวบางเรื่องราวที่มันสุ่มเสี่ยงไหมก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีเพราะในทุกอาชีพมันก็มีคือมันมีหมดเพียงแต่ใช่ว่าเลกูเลตกันยังไง ควบคุมยังไงไม่งั้นเออใชไม่งั้น่ไม่งั้นถามว่าเราเห็นในหลายๆประเทศมันมีอยู่แล้วเขาอืก็มีมระบบสวัสดิการระบบการดูแลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นน่ะคือการนำขึ้นมาให้ถูกกฎหมายอ่ะเราคุมอายุของเด็กที่จะมาประกอบคุมอาชีพนี้ได้หนึ่งถูเนาะกเพราะฉะนั้นจัดโซนนิ่งเอ่ยอะไรเอ่ยระบบมาเฟียแม่เล้าอาจจะแบบถูกปะเรื่องราวเหล่าก็นี้การข่มขู่เด็กก็เล็กการขายลงลดลงการค้ามนุษย์อาจจะลดลงการอาจจะควบคุมโรคได้การควบคุมโรคมีดีการตรวจอีกโรคอืมขึ้นมามีการบังคับใช้กฎหมายว่าเซ็กเวิร์กเกอร์จะต้องป้องกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอะไรอย่างนั้นอืมมันก็มันก็คือดีนะคือก็ไม่เห็นมีอะไรมันเสียหายมันเป็นอีกยาวไกลซึ่งเราอ่าต้องมองว่าหนึ่งคือพอมันไม่ได้รับความใส่ใจและไม่ได้รับความสนใจมันก็ยังอีกยาวไกลแต่ถ้าเรามองถึงเซ็กอินดัสทรีที่มันเกิดขึ้นจริงๆในทุกประเทศที่เขาเรียกว่า develop country หรือพัฒนาแล้วว่าพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ถูกไหมเราไปแบบเราไปเราไปเดินไหนอ่ะเราไปต่างประเทอเมริกาศไปเดินประเราไปเทศที่พัฒนาแล้ว ยุโรปเราไปญี่ปุ่นเราเห็นพวกนี้ร้านขายมันมีถูกเซ็กอืมทอยเลยเห็นร้านขายอะไรอืซึ่งมันเป็นมเรื่องปกติมากที่คนจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะอืมซื้อสิ่งเหล่านี้มาบำบัดอะไรเงี้ยอืมเออมันก็มัอันนี้ก็นก็น่าพาร์ทหนึ่งที่น่าสนใจที่เขายกประเด็นขึ้นมาถูกต้องซึ่งซีรีถูกต้องส์ก็ได้เป็นกระบอกเสียงขึ้นมาในการใชให้เราได้่กลับมาคุยกันเรื่องนี้อย่างน้อยก็สักหนึ่สะงสัปดาห์จุดประเด็นกิดสักนิดที่เราจะได้จุดประคุยเด็นในออเออในโลกโซเชียลก็ยังดีเนาะถูกต้อง ใช่ อ่ะ next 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 ฉันมีหนึ่งคำถามว่าว่าฉันนึกออกละที่เมื่อกี้ฉันเอาลืมไปอืมฉันอยากถามว่าเทพชัยทำไมเทพชัยถึงเชื่อว่าการจะรวมบุคลิกทั้ง5 คนได้นั้นต้องเกี่ยวกับความรักเพราะเขาเสียอะไรไปอ่ะเสียภรรยาไปไงเขาเสียภรรยาแต่ลูกสาวเขาทำไมเสียเขาถึงความรักไปนะนี่มันคือสิ่งที่เขาสูญคือความรักเปล่า แล้วรู้ได้ยังไงเทพชัยมันรู้เป็นหนึ่งได้ยังไงสมมุติเชื่อฐานในได้ยังไงการหาเออคือเชื่อเถแต่อะว่าว่าเขาน่าจะรอไทมาหลายม์ไลทางแล้วแหละน์ที่เขารันมาเนี่ยลูกโตมาอายุเท่าเนี้ย เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วถูกป่ะการมีหลายบุอืมคลิกดีเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่ไทม์ไลน์ที่เริ่มตั้งแต่เสียแม่แต่เด็กยังเป็นเด็กจนกระทั่งมหาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเชื่อได้ว่าเขาลองมาหลายวิธีมากพอสมควรที่จะมาตกผลึกในมุมว่าไอ้ missing part ของลูกเขาเนี่ยส่วนหนึ่งคือความรักที่มันหายไปจากแม่อันอืมนี้คือความคาดเดา ส่วนตรอืมงอื่นแล้วเนี่ยไอ้สตอรี่อื่นๆมันอาจจะถูกเป็นแวดล้อมก็ได้ว่ามันมีเรื่องอื่นๆใดๆอีกที่จะทำให้อืมให้ให้ให้มีโอกาสของการหายหรือสุดท้ายคือการแก้ปมคือเทพชัยอาจจะไม่ได้มีเทอรี่ขนาดนั้นว่าความรักจะทำให้หายแต่สุดท้ายแล้วว่ามันแค่บังเอิญหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาตลอดทางเราจะสังเกตว่าตัวซันน่ะจะตกหลุมรักสายลุงแล้วก็บุคลิกอื่นของสายลุงอ่ะในมุมที่มีความเป็นมนุษย์โดยที่ไม่ได้กำลังเผชิญปัญหาในวิธีของตัวเองอ่ะ เช่นการมีความห่วงใยมุมยิ้มได้หรือมุมอะไรเงี้ยมุมเห็นป่ะมันจะเป็นมุมอื่นๆที่มันเป็นบุคลิกนั้นมุมมนุษย์ปกติมันเป็นมนุษย์ปกติที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่ออะไรบางอย่างอะมันไม่ใช่บุคลิกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเอามาแก้ปัญหาในเรื่องราวแต่เป็นบุคลิกที่มีความเป็นตัวตนเป็นคนจริงอืมๆที่ทุกคนมีความรู้สึกแบบนี้ร่วมกันอ่ะมันคือคอืมวามร่วมกันของความรู้สึกแล้วไอ้ความร่วมกันของตรงเนี้ยมันคือจุดที่ซันตกหลุมรักอ่าอันนี้คือคือจริงๆแล้วสมมติมันเหมือนกับ ฐานของป้าและเจ็ก
อืมมันเหมือนกับซันกำลังรักในจุดยูเนียนอ่ะเออใช่แต่จุดสำหรับฉันมานั่งคิดว่าเอ๊ะอย่างที่ป้าเคยบอกว่าการที่แตกบุคลิกออกมาแบบเนี้ยมันเกิดจากการทรมาอืมถ้าอืมฉันสมมติฐานว่ามันเป็นเรื่องความรักอืมแล้วถ้าป้าบอกว่าโอเคเขาสูญเสียแม่เทพชัยเลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเขามีรักครั้งใหม่ที่เป็นซันขึ้นมาอาจจะรวมบุคลิกได้อืมคำถามในหัวฉันก็คิดว่าอ้าวแล้วทำไมต้องเป็นซันล่ะเป็นพ่อไม่ได้เหรอเป็นพ่อให้ความรักลูกก็มีความรักไงทำก็ไมถึงไม่เหมือนทดแทนความรักจากแม่ไม่ได้คิดว่าเทพชัยน่าจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถทำหน้าที่นั้นเองได้ฉันก็เลยนึกไปถึงอีกสมมติฐานหนึ่งคือ trauma เรื่องความรักระหว่างพ่อและแม่ อ่าซึ่งมันก็จะไปผูกกับอีพีก่อนหน้าที่เห็นครอบครัวอยู่ด้วยกันปึ้งทริกเกอร์อืมเทพชัยอ้ำอึ้งในการตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อืมแต่ว่ามีส่วนอยู่แล้วใช่ว่าเทพชัยมีส่วนในการคอตตออืมคือกลัวจังเลยว่าสืบไปสืบมาจะไปโปะเชะกลายเป็นโปเชเดโดเรคนคือที่หัวเรื่องที่ดินต่างๆให้กับไอ้เจ้าสัวคนนั้นอืมอาจจะเป็นเทพอืมชัยก็ได้แล้วคือ ทำให้แม่ต้องตุยคือไม่รู้ว่าทัวร์หรือเป็นสื่อที่ถูกปิดปากอ่าพอพูดคำนี้ขึ้นมามีความใกล้เคีสื่อยงนักข่าวที่เทคไซส์ไม่รู้ว่ามันคือความเสียใจมากๆในการที่แบบคุณแม่อาจจะเป็นหนึ่งในบกข่าวเนาะแต่อืม แล้วแบบเหมือนกับถูกหักหลังรุนแรงมากอะไรเงี้ยเป็นไปได้นี่ไงซีรีส์เขาค่อยๆหินมาเราทีละอย่างสองอย่างเดี๋ยวแหละเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ถูกต้องเลยค่ะสาวอย่าเพิ่งสมมุติฐานมันเข้าเขากับเอามันที่ฉันเข้าเขาคิดอยู่ในหัวไงอันมันนี้คือเหมือนจงแบบจินค่ะคุณหลุมันลงงคะเข้าล็อกอะเขาไหมคะ ใช่ไหหนูจะมคะบอกว่าเชิญเดาวต่อไปค่ะ ตอนเนี้ยเหมือนประมาณว่าเรากำลังจะไขรหัสเซฟแล้วมีตัวหูฟังนั่นอยู่แล้วมันแกลกแกลกแกลกอยู่อืมแล้วมันเฮ้ยเจอแล้วแกลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คนนั้นถ้าคุณหลุงบอกว่าถ้าคุณหลุงมันเข้าเขาไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะแค่พยักหน้าให้เราเห็น หรือแค่ส่งสัญลักษณ์เป็นอีโมจิอีอีชูสองนิ้วอะไรอย่างอ่า งี้ เอาทุกทางเนาะ เออเชิญเขาเลยไหม ฮะอุ๊ยเชิญเขาเลยไหมมันจะดีนะ ถ้าว่างๆนะ ถ้าว่างๆนะ เดี๋ยวเราจะขอDM ไปหาส่งเทียบนะคะ ขอดีส่งเอ็มเทียบเชิส่งเทียบเชิญนะคะ ญเออมาว่างๆมาเรามาฟังเมาท์มอพวกเรายพูดคุยกัน แคะแกะเกาเผื่อถูกต้องจะหลุดสปอยเราบ้างอะไรอย่างนี้จริงสิ่งที่พวกคุณเดามาทั้งหมดไม่ใช่ครับปิดอะไรอย่างนี้ จบแล้วก็ปิดการสัมภาษณ์เลย กวาดทุกอย่างลงจากโต๊ะให้หมดเลยแล้วเอก็ อเริ่มใหม่แล้วเริ่มใหม่ ทีนี้วันนี้อ่ะหลังจากวิชาการแล้ว มาไปเอาไม้เรียวมาเมจะมาฟาดเหมียวที่เล็กเหรอ ที่พัดของฉันเหรอ ฉันจะตีเหมียวเล็กค่ะ เหมีวันนี้เป็นยวทำไมล่ะเสือเล็กวันนี้ทำไมเป็นเสือล่ะเป็นเสือละโตละดูไม่ได้ท่าซะก่อแล้วยัง น ไม่อนุญาต คือถ้าณนั่นแหละณโรงแรมบนเตียงนั้นเขาจะเปแพรลี่ยนแพมเพิวพราวเหลืร์สอเกินอ๋เขาจะเปลี่ยนแพมอเขาก้มไปเปลี่ยนแพมเพิร์สอ๋อเหรออ๋อก็เลยต้องเลือกแบบว่าคุณแม่ที่มีลูกเด็กมาฟิลใช่เตอร์ใหม่มาทำให้อย่างงี้สุดอย่างเงี้ยมาเหรอมาเปลี่ยนเพิร์สเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอ๋อเลยเปลี่ยนโอ้เพิดเลยต้องหันมามองทีนึงแล้วก็แบบยิ้มกุ้มกิ่มหญิงแล้วซีรีส์ก็ช่างทำมุมกล้องให้แบบว่าเหมือนเรากำลังเป็นเออปลายฝนที่นั่งเอดู อ เเออออด่ะดีน่ารักกับวันเนี้ยวันซึ่งนี้คือสันเราแอบเสน่ห์มาสังเกตกเราแอบเห็นสังเกตเหมียวเล็กในหลายๆมุมที่ใช้สีหน้าแล้วก็เราก็องศาหน้าแล้วก็สายตาในหยีลายๆฉายวนอ่ะกเออ มันน่าเหมือนเคี้ยวมันน่าเหมือนไส้อย่างเงี้ยคือวิธีการเล่นแบบเนี้ยมันทำให้ใครก็แล้วแต่ที่ถูกจีบจำนะเว้ยใช่
คือเขาไม่นิวทรัลเลยคือเขาจะมีเล็กๆน้อยๆให้เป็นที่จดจำอ่ะคือคือคือเราจะตีความว่าไอ้สายตาแบบเนี้ยมันคืออะไรวะไอ้การมอืมองแบบเนี้ยมันคืออะไรวะแล้วพออืมเรามี question ในตัวของคนคนหนึ่งอ่ะมันคือการมันจะที่เขาเข้าจำอ่ะมาอยู่ในใจเราแล้วอ่ะอืมอย่างที่ฉันบอกว่าฉันว่านะสำหรับตัวฉันนะนอกจากน้องมายที่เล่นเป็นห้าบุคลิกแล้วอ่ะนันนนท์เองก็เล่นห้าบุคลิกเหมือนกันใช่แต่เป็ใช่นห้าบุคลิกไม่ได้สปลิตที่มันทำให้ที่มันทำไม่ได้สปิดแล้วมันทำให้เราอ่ะไม่รู้สึกเบื่อเลยกับการที่อยู่กับผู้ชายคนเนี้ยอืมเดี๋ยวเขาจะมีมุมเข้มเดี๋ยวเขาจะมีมุมยียวนเดี๋ยวเขาอืมจะมีมุมแบบคอยซัพพอร์ตอะไรอย่างเงี้ยมันคือ โอ้มันมีเสน่ห์จังเลยอ่ะ คืออ่ะตัวละครของสายรุ้งก็คือค่าบุคลิกเนาะเปลี่ยนสายตาเปลี่ยนวิธีการเดินการพูดหมดเลยแต่โอ้โหว่าการยืนทุกอย่างใช่แต่ตัวละครซันอ่ะเขาไม่ได้เปลี่ยนวิธีการพูดการยืนการเดินโพสเจอร์เขาจะเป็นคนคนเดิมแต่ว่าการเข้าหาคนอ่ะอันนี้คือมีความแบบเหมือนเมอร์คิวรีนะเหมือนเทพเมอร์คิวรีที่แบบสื่อสารเก่งอ่ะมีความสามารถทางด้านเนี้ยอืมคือจริงๆแล้วมันคือคาแรคเตอร์เขาคใชวามแพรวพราอืมวนั้นๆตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ EP 1เราเห็นแล้วเห็นปะเราเวลาเปิดตัวมาการใดๆเคยใครเห็นกุจจีจะไม่ตกหลุมเห็นปะล่ะรักให้ตายเหอะกุชจี้ยังตกหลุมรักก็แบบเห็นปะเดียว ล่ะ กุจิวีฉันชอบฉันชอบกุชจี้วีนคือเอาจริงๆนะกุจิก็ไม่ได้อายุเยอะแต่ทำตัวแบบเออเป็นเจ้อะเป็นตัวเจ๊อะ ตัวเจ๊อะ แต่ยอมให้คนเดียวนะยอมยอมเดชาเหรอยอมเดย์คนเดียวยอมในคนเดียวบอกจะอืมเลี้ยงปลาปูปลาร้าเออยอแค่ปูมก็ได้ปลาร้าฉันก็ยอมละแล้วแล้วเดี๋ยวน้องป่านต้องร้องขอชีวิตเพราะฟู้ดซับมีแต่ตำปูปลาร้าเออโอ้ยแต่น่ารักจริงวันนี้น่ารักตัวละครจริงใช่ๆยิ่งวันน้องมานี้ชอบยิ่งเล่นขาดจริงๆโอ้โหพอเป็นวันนี้สตรอมแล้วแบบตอนท่ายิ้มยืนอะท่าเดินอ่ะชอบตอนยิ้มที่เป็นปลายฝนมากเลยปลายฝอะที่เห็นรูปนเนอะตัวเองอะแบบโอ๊ยชอบยิ้มตอนที่บอกพ่อว่าไปม่านรูดแล้วก็ยิ้มแล้วก็เดินสะบัดไปเลยอ่ะเอออือหืดูแฮปอมันดูใสมันดูแบบแล้ววันเนี้ยคือเขาเล่นสองบุคลิกเนาะที่ออกมาหลักๆถ้าเราไม่นับกับม่านหมอกที่ดิสเทิร์ที่แอบเข้ามาเนาะหนีบมาเออความรู้สึกของตัวละครที่ออกมาโคตรต่างเลยอะ อืมปลายฝนนะดูเป็นคนที่มีความรู้เยอะแต่เรารู้สึกว่ามันน่ารักว่ะใช่ที่จะมีความน่ารักของชีอยู่อ่ะคือคือเราเห็นน่ะมันก็เหมือนกับทุกๆคาแรคเตอร์ที่เราเห็นมาในระหว่างทาอืมงอ่ะในแต่ละในแต่ละคาแรคเตอร์จะมีความน่ารักในมุมของเขาแล้วแต่ซึ่งเราก็ตกหลุมรักในคาแรคเตอร์เหล่านั้นทุกตัวละครเลยนะแต่วันนี้ม่านหมอกเอ้ยไม่ใช่สตอบอกมาแล้วเรารู้สึกกลัวเห็นป่ะตอนที่ต่อยกับครูอ่ะเออคืมีความอกลัวจะน่ากลัวโดนครูต่อยมีความน่ากลัวมากนะแบบใช่โอ้โหมัน คือเรา aggressive เนอะ approach เออaggressive แบบมากใช่เล่น ปึ้ง aggressive ปึ้งมากเลยนะปึ้งแล้วจังหวะแบบจังหวะสะบัดที่เท้าเตะกวาดอะเรายังแบเอบอ ว้าย เฮ้ยหลบตาม เออจริงๆคำใช้คำนี้เรื่องแบบบุคลิกดู aggressive มากมาก อืมแล้วแต่มันมีเลเยอร์หนึ่งที่ป้าชอบมากๆเลยเลเยอร์ของสตอมตรงที่พูดว่าถ้าฉันรู้เรื่องนี้ฉันอาจจะหายจากการเป็นหลายโรคหลายบุคลิกก็ได้เนี่ยฉันต้องมาวิเคราะห์ก่อนเห็นเลเยอร์นะไหมเลเยอร์นิดเดียวที่เขาเล่นนะแต่มันมีความเศร้าอยู่ในสายตาสตอมเพราะการหายจากโลกหลายบุคลิกสตอมเองอยาก็กเหรอต้องหายอ๋อจริงๆเขาไม่อยากหายไปหรอกใช่แต่เขาจำเป็นต้องในทำให้ทุกคามันหายแรคเตอร์ใช่ไหมอย่างมีตัวตนอืมแต่สุดท้ายแล้วจะเหลือแค่สาก็จะเหลือแค่ยลุงเนี่ย สายลุ้งเนี่ยคือเห็นปะคือนิดเดียวเองนะสายตานิดเดียวเองมันสัมผัสได้นะว่าแบบเหมือนจะแข็งแกร่งนะแต่อืมอ่อนแอเพราะว่าเชื่อว่าตัวละครอื่นอาจจะพูดประโยคนี้ยากนึกออกปะเพราะว่าการที่ฉันจะหายจากโรคนี้แสดงว่าฉันก็ต้องหายไปด้วยซึ่งการเลือกให้ประโยคนี้ออกมาจากปากตัวละครที่เป็นสตอมอ่ะมันได้ไงสตอมเป็นคนคนอื่นที่คิดว่าพูดไม่ได้คนอื่นไม่น่าจะพูดออกมาได้อ่ะไม่มีพลังมากพอแต่แต่ก็ คำถามคือ
อือฮึคือเรื่องที่เขาเชื่อคือเรื่องอะไรน่าจะเจ้าสัวอยู่น่าจะเรื่องเจ้าสัวปะอาจจะแบบว่าแม่ไม่ได้หาเหตุผลในการคอตอตอของแม่ไม่ได้อ่ะถ้าแล้วพอเรื่องสุดท้ายแล้ที่เขาวรู้เชื่อเป็นเรื่องอ๋อคือแม่ไม่ได้คอต่อเลยปะไม่ไม่รู้ว่าอาจจะเหอาจจะไม่รู้ตุและผเหตุผลลที่ทำให้ตัดสินใจคอตอตอเพราะไม่มีใครรู้เหตุผลใช่มันอาจแต่จะเคลียร์เป็นเรื่องที่แบบปมทั้งหมดได้ เพราะว่าคือมันเป็นฉันกำลังเรื่องที่ถเขาอดจากคำพูดเนี่ยอ๋อคือกำลังมองว่าการคอตอตอของแม่มันเป็นเรื่องที่แบบซัดเด่นมากๆแล้วก็เด็กคนหนึ่งมันรับไม่ได้แล้วมันหาเหตุผลให้กับตัวเองไม่ได้ว่าทำไมแม่ถึงทิ้งเขาไปอ่ะอืแต่ถ้าเขามหาเหตุผลได้อย่างเช่นเขาคือจริงๆมันอืมแค่เอาเหตุและผลอะไรก็ตามมาหักล้างเรื่องในใจ อืมว่าคือแม่คือจทิ้งฉันไปริงอะไรเงี้ย ๆมันจะเป็นคือมันสามารถอุปโลกน์เรื่องอะไรขึ้นมาหนึ่งเรื่องก็ได้แล้วมันลบล้างความรู้สึกในใจแต่เพียงแต่เนื่องจากในเคสเนี้ยมันมีกลิ่นใช่ของของเจ้าสัวและอาจจะถูกลีดไว้ในลักษณะแบบนั้นมันก็เลยต้องบอกว่าต้องเคลียร์ปมในใจโดยคนคนนี้หรือเรื่องของแบบนี้คือตอนเนี้ยกำลังถอดจากคำพูดว่าถ้าเรื่องที่ฉันเชื่อเป็นเรื่องจริงอืมอืมฉันอาจจะหายจากหลายบุคลิกอืมก็ได้ถูกปะอืมถ้าเรื่องที่ฉันเชื่อเป็นเรื่องจริงคือเชื่อเรื่องอะไรแล้วเป็นเรื่องจริง ใช่อันเนี้ยอืมหรือถ้าลองเปลี่ยนจากคำพูดว่าความเชื่อเนี่ยเป็นสมมุติฐาน ถ้าสมมุติฐานของเขาเป็นเรื่องจริง อืมเขาสมมุติฐานว่าอะไรก็เดี๋ยวก็รู้อืมเขายังไม่บเดี๋ยวก็รู้อกแค่นั้นแหละซึ่งนี่แหละสมมุติฐานเนี้ยมันดูเป็นสมมุติฐานร่วมด้วยนะถูใช่กพอทุกคถ้าจะนออกมาบอกว่าทำหทุกคนอน้าที่อกมาหาหลักฐานใช่มาก็คือซัพพอร์ตถ้าถามความว่ามันก็สมมุติคือเจ้าสัฐานตัววนั่นแหละนี้ถ้าเรามองภาพเนอะเพราะว่ามันเป็นหนึ่งคือวันเนี้ยเราเจอในสองคาแรคเตอร์ที่ทาร์เก็ตเดียวกันอืมทำแค่คนละแบบคนหนึ่งเก็บ Data อีกคนหนึ่ง approach อืมเพราะฉะนั้นแต่ทาร์เก็ตคือเป้าหมายเดียวกันเพราะว่าม่านหมอก็เคยไปซัดเจ้าสัวถึงห้องทำงานไงโชคไปเห็นไหมทุกคนทุกคนพุ่งเข้าหาอันเนี้ยน่าเอจะเป็นเป้าหมายอร่วมเพราะฉะนั้นดูแล้วน่าจะเป็นแบบเป็นจุดอินเตอร์เซกกันของห้าบุคลิกเนาะในการออกมาใช่แต่ส่วนตัวฉันนะฉันกลับคิดอีกหนึ่งอันขึ้นมาได้ว่าเขากำลังสืบต่างหากว่าใครกันแน่คือคนที่ทำให้แม่เขาตุยโดยมีหนึ่งครูฝึกสองเจ้าสัวสามลูกเจ้าสัวอืมก็ไม่รู้ เขากำลังสืบแยกกันสืบอยู่แล้วหาหลักฐานอยู่ว่าใครกันแน่นะเพราะสายลุงเข้าทางลูกถูกปะล่ะใช่ก็ต้องรอดูอ่ะแล้วคนอื่นนั่นแหละทุกคนคิดว่ายังไงกันสนุกเดากันสนุกเลยทุกคนหรืคิดยังไงอถ้าเรามาเมาพวกเรา เราต้องการช็อตคัทเราอาจจะถามคิวปิดอุ้ยที่ออกมาตอนแรกเป็นคุณหญิงกิรติก่อนแล้วพอมาลุกฉันชอบนะคือตัวละครตัวนี้ที่เข้ามาแล้วเลิศมากเลยนะสคือแบบนุกเนาะเป๊ะเป๊ะคืเป๊ะอ1900 1900น่ะเทพธิดาเอพยากอรณ์น่ะคือบอกเข้ามาเลิศอายุเลยคมนะคะอ่ะเข้ามาแล้วคมมากแล้วตลกสแล้วนุกอ่ะเป๊ะคือข้อมูลแบบขาดแบบทั่วเป็นตัวจริงละครที่โคตรเซอร์เรียลเลยแต่เออือมเข้ามาแล้วสนุกอ่ะคือจะมีตัวละครแบบไหนที่พูดอะไรแบบนี้ออกมากับคนที่ไม่รู้จักวะ เออ นึกออกปะแล้วรู้ด้วยนะว่าเอจีบอยู่ออืมคือเอาจริงๆคือบนเบสความจริงคือโคตรเซอร์เรียลเลยแต่ว่าเล่นออกมาแล้วสนุกมากจริงจริงชอบๆแล้วเนี่ยเธอไม่ใช่บรรณารักษ์เธอคือคิวปิด เออ โอเคก็ประเนาะประมาณนี้กันไหมมาณนี้ไหมใน EP นี้เนาะสำหรับได้ใครที่มีความคิดเห็นอะไรยังไงเนาะแล้วก็อยากจะแบบว่าพิมพ์อะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้นะครับทั้งใน YouTube แล้วก็ใน ใช่แล้ว X เลยนะทุกคนถูกต้องเพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนพิมพ์เอาไว้น่าจะไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ถูกต้องโอเค วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันกับ EP หน้านะจ๊ะ EP นี้ไปแล้วจ้ะ สวัสดีครับรักพี่สวัสดีครัพัฒน์นะคะบอะไรวะ